อะระหังสัมมาสัสัมมพุทพุทโธ โธ ภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ โสวาคาโต ภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิ อุปนิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ตังโอปันนาภา ภ คะ วันตังเอวังกัลยาโนอิติสัตโตอะภุคโตอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ อานินวัจจายวัจเจตสาวาบุเตกุกัมหังปัจจตังมยายังพุทโธปฏิกันหาตุวัจจยตังตาตาริสัมวริตุวะพุทเท โสวาคาโต ภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปานายิโกปัจจตังเวริตโมวินโยหิติ กายนวัจจายวัจเจตสาวาธัมเมกุกัมมังปัจจตังมยายังนะโมปฏิกันหาตุวัจจยตังกาตะเรสัมวริตุปะธัมเม อุปนิปันโนภะ ภะคะวะโตสาวกสังโฆโอจุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยาดิดังจัตตาริปุริสายุกานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยนักขิเนยโยอัญชริกรณิโยอานุตตรังบุญญเกตังโลกัสสติ อานินวัจจายวัจเจตสาวาสังเกกุกัมมังปัจจตังมยายังสังโฆปฏิกันหาตุวัจจยตังตาตะเรสัมวริตุวะสังเฆ ชราธรรมติชรมนาติโต เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ลายาทิธรรมมงหิบายาติงอนัตติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มารณะธรรมมงหิมารณังอนัตติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สาเปหิเมหิเยหิมานาเปหินานาภาโววินาภาโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆหรือว่าจะต้องได้พัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไปกามาสโกภิกรรมดายาโตกรรมโยนิกรรมพันธุกรรมปฏิสารโนเรามีกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็น
เป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกัมมังกริสามิกัลยาณังวาปะปะกังวาตัสสะดายาโนภวิสามิเราจะทำกรรมใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทหรือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไปเอวังอัมหิยามินาปัจเวกิตวังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันเถิดอาหังสุขิโตโหมิ นิรุโภโหมิอาเวโรโหมิอาพยาปจโจโหมิอานิโกโหมิสุขิอัตานังปริหารามิสัพเพสัตตาสุขิตาหุนตุสัพเพสัตตาอเวราหุนตุสัพเพสัตตาอภยาปจาหุนตุสัพเพสัตตาอนิกาหุนตุสัพเพสัตตาสุขิอัตานังปริหารันตุสัพเพสัตตาสัพพะทุกขาปมุจจันตุสัพเพสัตตารัตถสัมปติโตมาวิกัจฉันตุสัพเพสัตตาธัมมาสัตตาธัมมาดายาดาธัมมาโยนิธัมมาบันทุธัมมาปฏิสรณายังธัมมังกริสันติกัลยาณังวาปะปะกังวาตัสสะดายาดาภวิสันติสัพเพสัตตาสดาหุนตุ อาเวราสุขชีวิโนขอให้สัตว์ทั้งหลายอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยจงเป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิดกาตังปุญญังพลังไมหังสัพเพปากีภวันตุเตขอให้สัตว์ทั้งหลายจงได้เสวยผลบุญที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญด้วยกายวาจาใจแล้วนั่นเถิดกล่าวสวดกฐินก่อนเลยไม่ค่อยไหวอื่นต่อไปเอาเตรียมตัวพวกที่อุ้มกฐินสวดกฐินบอกที่อาตังธรรมะนันเตพูดดังแรงนันเตมีมองมุมมับนะอาตังธรรมะพันเตพูดดังแรงทุจติพันเตสาธุพันเตพูดดังแรงอะไรนี่หมดอย่างนี้ อิดานิโคพันเตอิดังสัปริวารังกะรินาดุสังสังขัสสะกะรินาธาราราหกาเลเยวะอุปันนังอิดิเสจากาเรวังอุปันเนนะดุเสนะกะรินาธาโรวะสังบุคานา
งฆัสสะปัญจกัปปิสันติอานามันตาจาโรอาสามาดานจาโรกนะโหจนังยาวดัตถาจีวรังโยจัตตถาจีวรุปาโดโซเนสังภวิสติจาตุสุปิเหมันติเกสุมาเสสุจีวรกาโลมหันติกโตภวิสติอิดานิปานาสังโฆอากังคติมุโคกัตวินาทารังอุดาหุนากังคติอากังขามะพันเตโสโคปนะพันเตกาตินาทาโรภัคควตาปุคคลัสสะอัฏฐารวเสเนวะอัญญาโตนานยัตตละปุคคลัสสะอัฏฐาราอัตตังโหติกาตินันติหิวุตังภัคควตานะสังโฆวาทะโนวากาตินังอัฏฐารติสังฆสัจจคณัสสัจจสามัคคิยาปุคคลัสเสวะอัฏฐาราสังฆสติคณัสติตัสเสวะปุคคลัสติอัตตังโหติกาตินังอิดานิกาสิมังกาทินาดุสังดัสสามากาทินังอัฏฐาริตุงโยจินจีวโลวาดุปลาจีวโลวาโยวาปนะอุสหิสติอาเจวะจีวรกัมมังนิธาเปตตวาสับบะวิธานังอปาริหาเปตตวากาทินังอัฏฐาริตุงสมัทโธภวิสติโสโคอีกโสโคปนะหันเตกาทินัทธาโรภัคควตาปุคคลัสสะอัฏฐารวเสเนวะอัญญาโตนานยัตตละปุคคลัสสะอัฏฐาราอัตตังโหติกาทินันติหิบุตังภัคควตานะสังโฆวาทะโนวากาทินังอัฏฐารติสังฆสัจจคณัสสัจจสามัคคิยาปุคคลัสเสวะอัฏฐาราสังฆสติคณัสสติตัสเสวะปุคคลัสสติอัตตังโหติกาทินังอิดานิกาสิมังกาทินาดุสังดัสสามากาทินังอัฏฐาริตุงโยจินจีวโลวาดุปลาจีวโลวาโยวาปนะอุสหิสติอาเจวะจีวรกัมมังนิธาเปตตวาสับบะวิธานังอปาริหาสับบวิธานตัวทงนะสับบะวิธาทาสับบะวิธาสับบะวิธานังอปาริหาเปตตวาสั่นเกินไปนางอัฏฐาริตุงสมัทโธภวิสติตัวจำไว้นะวิธานเสียงสั่นเกินไปตัวทาตัวทงลงคอด้วยไม่ใช่ที่จะวิธานังจะวิธานังไม่ได้สัมภวิธานังนะสัมภวิธานังตัวทงลงคอด้วยเอาองค์ที่3อิทาอัมเหสุอายสมาวัฒโนสัพพะมหัลลโกบาหุสุตโตธรรมะทะโรวินิยทะโรสัพพมจารินังสันดัสสโกสัมมาดะปะโกสมุตเตจโกสัมปะหังสโกบะหุนนางอาจาริโยหุตวาโอวาดโกอนุสาสโกสัมมัทโธจะตังวินิยกัมมังอวิโกเปตวากตินังอัฏฐาริตุงมัญญามหาเมวังสัพโบยังสังโฆอิมังสัปริวารังกถินาดุสังอายัสมโตวัฒนัสสะดาตุกาโมตัสมิงกถินังอัฏฐารันเตสัพโบยังสังโฆสัมมาเดวะอนุโมดิสติอายัสมโตวัฒนัสเสวะอิมังสัปริวารังกถินาดุสังดาตุงรุจติวาโนวาสัพพัสสิมัสสะสังคัสสะรุจติพันเตอิทาอัมเหสุอายสมาวัฒโนสั
สับบะมหัลลโกบาหุสุตโตธรรมะทะโรวินิยะทะโรสัพพมจารินังสันดัสสโกสัมมาดะปะโกสมุตเตตะโกสัมปะหังสโกบะหุนนังอาจาริโยหุตตวาโอวาดโกอนุสาสโกสัมมัทโธจะตังตังวินิยกัมมังอวิโกเปตวากทินังอัทาริตุงมัญญามหาเมวังสัพโบยังสังโฆอิมังสัปปริวารังกทินาดุสังอายัสสมัตโตวัฒนัสสะดาตุกาโมตัสมิงกทินังอัทารันเตสัพโบยังสังโฆสัมมาเดวะอนุโมดิสติอายัสสมัตโตวัฒนัสเสวะอิมังสัปปริวารังกทินาดุสังดาตุงรุจติวานุวาสัพพสิมัสสะสังคัสสะรุจติพันเตยติอายัสมัตโตวัฏันนัสสะอิมังสัปปริวารังคัตตินาดุสังดตุงสัพพสิมัสสะสังคัสสะรุจติสาธุพันเตสังโฆอิมังคัตตินาดุสัพปริวาราภูตังติจิวารังวัสสะวสิคัตติติกายะอากะหิตวาอายัสมัตโตวัฏันนัสเสวะอิมินาอัปโลกเนนะดาดาตุคัตตินาดุสังปันนะอัปโลกเนนะดิยะมานังปีนารุหติตัสมาตังอิดานิญติดุติเยนะกัมเมนะอะคุเปนะทังนาราเคนะอายัสมัตโตวัฏันนัสสะติมติกัมมัสสันนิพพันนังกโรตุสาธุพันเตยติอายัสมัตโตวัฏันนัสสะอิมังสัปปริวารังคัตตินาตุสังดตุงสัพพสิมัสสะสังคัสสะรุจติสาธุพันเตสังโฆอิมังคัตตินาดุสัพปริวาราภูตังติจิวารังวัสสะวสิคัตติติกายะอากะหิตวาอายัสมัตโตวัฏันนัสเสวะอิมินาอัปโลกเนนะดาดาตุคัตตินาดุสังปันนะอัปโลกเนนะดิยะมานังปีนารุหติตัสมาตังอิดานิญติดุติเยนะกัมเมนะอะคุเปนะทันนาราเคนะอายัสมัตโตวัฏันนัสสะติมติกัมมัสสันนิพพันนังกโรตุสาธุพันเตนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะตุโนตุเมพันเตสังโฆอิดังสังฆัสสะกตินาดุสังอุปนังยาดิสังฆัสสะปะตะกัลลังสังโฆอิมังกตินาดุสังอายัสมะโตวัฏันนัสสะดาเดยกตินังอัทาริตุงเอสาญาติสุโนตุเมพันเตสังโฆอิดังสังฆัสสะกตินาดุสังอุปนังสังโฆอิมังกตินาดุสังอายัสมะโตวัฏันนัสสะเดติกตินังอัทาริตุงยาสายัสมะโตกามติเอ
อิมัสสะกฐินาดุสัสสะอายสมัตโตวัฏนัสสะดานังกฐินังอัฏฐาริตุมโสตุนนัสสะยัสสะนะกมติโสบาเสยาดินนังอิดังสังเกนะกฐินาดุสังอายสมัตโตวัฏนัสสะกฐินังอัฏฐาริตุมขมติสังคัสสะตัสมาตุนีเอวเมตังธารยามินะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสุโนตุเมพันเตสังโฆอิดังสังคัสสะกฐินาดุสังอุปนังยะดิสังคัสสะปะตะกะลังสังโฆอิมังกฐินาดุสังอายสมัตโตวัฏนัสสะดาเดยกฐินังอัฏฐาริตุมเอสายติสุโนตุเมพันเตสังโฆอิดังสังคัสสะกฐินาดุสังอุปนังสังโฆอิมังกฐินาดุสังอายสมัตโตวัฏนัสสะเดติกฐินังอัฏฐาริตุมยัสสะยัสมัตโตกมติอิมัสสะกฐินาดุสัสสะอายสมัตโตวัฏนัสสะดานังกฐินังอัฏฐาริตุมโสตุนนัสสะยัสสะนะกมติโสบาเสยาดินนังอิดังสังเขนะกฐินาดุสังอายสมัตโตวัฏนัสสะกฐินังอัฏฐาริตุมกมมติสังคัสสะตัสมาตุนีเอวเมตังธารยามิชาเดพร้อมๆกันนะกาเลนะนันติสัพพัญญาวารัญญูวิตมัสสากาเลนะดินนังอริเยสุอุจุพุเตสุตาดิสุวิปัสสนามนาตัสสะวิปุราโหติทักขินาเยตัทธาอนุโมดันติเวยาวัจจังกโรติวานาเตนาดากินาโอนาเตปิปุญญาสัพพะกิโนตัสสมาดาเตอปฏิวานาจิตโตยัตถาดินนังมหาปรังปุญญานิปรโลกัสสมิงปฏิฆาโหนติปานินันติวันที่เป็นวันที่24ตุลาคมพุทธศักราช2567แล้วก็กฐินของวัดธรรมกองเพลงวันนี้พวกเรามาประชุมกันที่ใต้ถุนกุฏิหลวงปู่ใหญ่หลวงปู่ขาวของเราที่ตรงท่านที่ท่านละสังขารปรินิพพานพวกเรารอประชุมกันที่นี่แล้วก็ประชุมกันเกี่ยวกับเตรียมพร้อมเกี่ยวกับจะรับกฐินสามัคคีวันที่27อาทิตย์ที่27ตุลาคมพุทธศักราช2567แล้วก็
พวกเพื่อนทุกองค์เมื่อเช้าเนี่ยว่ามาร่วมกัน32 รูปวันนี้เท่าไหร่วันนี้วันนี้เย็นวันนี้มีการประชุมกัน36 รูปแต่ที่ยังไงก็ให้ทุกองค์มาดูมาช่วยงานมาดูงานสุดท้ายที่จะช่วยกันดูแลกันได้ก็ให้ช่วยกันเพราะเรามาช่วยงานกันพร้อมกันให้เวลามีผู้คนมาในวันงานก็บอกกล่าวกันเพราะเรามีอุบาต่างชาติต่างภาษาอาจจะไม่รู้ภาษากันก็ให้ระเวียงระวังอย่าไปเดินโตๆเตะๆในโรงทานหรือว่าในชุมชนเขามีคนมากๆให้หลีกเลี่ยงในการเดินเข้าไปถ้าไม่จำเป็นจริงจำเป็นจริงก็ต้องไปด้วยกันองค์ 2-3 องค์เพื่อให้เป็นกิจจลักษณะออกไปดับเรื่องนี้น้ำมันมีปัญหาจะไปโดดเดียวผลการไปต้องมีระเบียบระวังเพราะเราเป็นพระกิริยามารยาทใดเราไม่ใช่ว่ารูปร่างเราไม่ใช่เป็นฆราวาสเราเป็นพระเราก็ต้องจะไปนสถานที่ใดก็ต้องระเบียบระวังวันในพระทุกองค์หมู่เพื่อนทุกองค์นะแต่ไม่ว่าจะอยู่ที่นี่หรืออยู่ในสถานที่ใดก็ตามไปหานั่งคุยกันกับโยมในโรงอาหารมันไม่ใช่เรื่องที่จะไปนั่งคุยกันมันไม่ใช่สถานที่เวลาจะพูดไปคุยกันไม่ใช่เป็นไปวิสาสารในจุดนั้นมันดูแล้วไม่น่าไม่ใช่สมณสารูปจะไปจุดไปทำเช่นนั้นเพราะนั้นให้ระเวียงระวังถ้ามีความจำเป็นก่อนนะมีใครให้โยมไปบอกไปกล่าวจุดไหนอย่างไรมีความจำเป็นอย่างไรโยมของเราก็มีอยู่แล้วไม่ใช่แต่มีแต่พระเพราะนั้นให้พวกเราทุกองนะอยู่ในสมณสารูปนะกิริยามารยาทการรักษานะยิ่งพระทุกวันนี้ดังเปิดเพลินอยู่เรื่อยๆดูแล้วก็คือพระไม่มีฮิริโอตปาซึ่งเจ้าของหลงเจ้าของพยองคลองตนว่าผ้ากาสาวะเป็นของใครเป็นของพระพุทธเจ้าแต่เราไม่อยู่ในหลักพระธรรมวินัยไม่อยู่ในหลักพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วเป็นยังไงดูแล้วก็เขาตำหนิชิดนินทาจะไปพูดให้เขาทีเดียวว่าตำหนิผิดโผไม่ใช่ไม่เชิงแต่บางครั้งก็เกินไปเหมือนกันบางทีไม่รู้หลักพระธรรมวินัยเขาพูดไปเห่าไปแต่อย่างนี้ก็ทำให้เสียหายได้เหมือนกันนะเพราะมันทุกวันนี้ไม่รู้ว่าอะไรต่อไม่อะไรเพราะนั้นพวกเราเป็นพระก็ต้องระเวียงระวังนะไว้ดีที่สุดนะแล้วให้ทุกองนะที่หลวงพ่อพูดนะพ่อก็เป็นห่วงพวกพระลูกพระหลานทุกองนะให้อยู่ในที่ใดคารวะให้อยู่ในสัมมาคารวะอยู่ในกิริยามารยาทที่ดีให้สมกับการเป็นพระของพวกเรานั่นแหละสำรวมกายวาจาให้เรียบร้อยเป็นผู้มีศีลนะเอาพีเตอร์พูดให้ผู้พูดฟังhari ini lupa ada pimpin kita untuk latihan tanggal 24 Oktober 2024 di bawah kuti dari Lumpur Khao di mana beliau meninggal dunia mangkat di sini. Nah, tadi pagi juga Biku yang sudah siap untuk mempersiapkan acara ada 32 untuk sore hari ini ada 36. Di sini Lumpur ingin menekankan kepada para Biku sekalian baik yang dari Thailand maupun yang dari luar negeri khususnya dari Indonesia juga karena tidak mengerti mungkin bahasa. Nah, jadi ketika sudah ada acara nanti kemungkinan juga banyak orang datang terutama di wilayah yang ada tenda-tenda, ada stand-stand di sana. Kita diharapkan sebagai seorang biku jaga sikap kalau tidak perlu ada keperluan jangan jalan-jalan mondar-mandir di sana apalagi seorang diri berbicara dengan umat di depan
Protestan mereka sedang makan juga tidak sopan, tidak pantas lah untuk sikap seorang sama anak. Jadi tetap untuk jaga-jaga hati-hati. Nah, karena belakangan ini juga dalam kebikuan kita juga banyak hal yang mana perlu untuk diperhatikan, khususnya dalam hal ya, di zaman sekarang mengenai cara bersikap, cara berperilaku, sikap dan lain sebagainya. Ya, banyak juga dari umat awam yang nantinya memberikan celaan. Kalau bisa dikatakan apakah keterlaluan juga ya, terkadang tidak pantas juga umat memberikan celaan, tapi kadang bikunya sendiri juga yang tidak mengerti Dhamma Winaya. Nah, jadinya perlu harapkan untuk jaga sikap, untuk jaga sila, mengendalikan perbuatan dan ucapan dengan baik. Yang terpenting adalah tetap untuk berhati-hati dan jaga sikap seorang samana.เวลาเรามีการมีงานเรามีงานเราก็นำมาช่วยงานยืดหยุ่นในการทำงานพอเราเป็นอยู่เป็นหมู่เป็นคณะเป็นอยู่เป็นหมู่เป็นกลุ่มไม่ใช่ว่าเวลาหมู่เพื่อนทำงานตัวเองก็ไปหลบไปทำท่าเข่งทำท่าปฏิบัติมันก็ไม่ได้ทำจากนั้นก็ทำให้เวลามาอยู่กับหมู่กับเพื่อนก็ต้องมาพึ่งพาอาศัยวัดวาศาสนารักษาอยู่ด้วยกันกับหมู่กับคณะแต่ถ้าว่าเราไม่ได้มีความพร้อมเพรียงสามัคคีในหมู่ในคณะมันก็ไม่ได้แต่ว่าการพร้อมเพรียงสามัคคีในหมู่ในคณะนั้นเป็นหลักพระธรรมวินัยไหมอันนี้เราก็ต้องคิดถ้าของห้องทางไม่ใช่หลักพระธรรมวินัยแต่การนั้นเราก็ควรจะคัดค้านเราควรจะแอนตี้เราควรจะบอกกล่าวผมไม่เห็นด้วยอันนี้ก็ต้องมีไม่ใช่ว่าความพร้อมเพรียงสามัคคีนี่พร้อมเพรียงสามัคคีไปในการทำความชั่วเสียหายผิดหลักพระธรรมวินัยก็ไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นแต่นี้ผมเองก็มั่นใจว่าหมู่พวกเพื่อนคนได้ออกมาจากผมก็ได้นำสั่งสอนบอกกล่าวในการอยู่ด้วยกันให้มีความรักเมตตากันให้มีความพร้อมเพรียงสามัคคีกันมีการงานสิ่งไหนก็ตามก็ช่วยกันจัดช่วยกันทำเพื่อจะให้งานชิ้นนั้นสำเร็จรุ่งเรืองไปโดยดีเพราะเราอยู่ด้วยกันไม่ใช่ว่าต่างคนต่างคิดออกนอกลู่นอกทางคนหนึ่งคิดอย่างหนึ่งคนหนึ่งทำอย่างหนึ่งมันไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นแต่นี้ก็ผมก็พูดเตือนไว้เท่านั้นแหละนะก็ไม่เห็นหมู่ไม่ใช่หมู่พวกเพื่อนจะทำอย่างนั้นออกแต่ว่าการแนะนำและการว่ากล่าวตักเตือนมันก็ต้องบอกในทางเสียหายและก็ความดีในความพร้อมเพรียงสามัคคีในการอยู่ด้วยกันการอยู่ร่วมกันถึงยังไงก็ต้องพึ่งพาอาศัยกันเพราะว่าเป็นสำนักเป็นวัดมีอะไรก็ปรึกษาปรารภกันให้มีผู้น้อยให้มีผู้ใหญ่อยู่ที่นี่ก็นั่นนะหลวงพ่อหน่อยเป็นครูบาอาจารย์ของพวกเรามีอะไรก็ปรึกษาปรารภกันพูดกันใครไม่สบายใครเจ็บไข้ได้ป่วยหรือมีอะไรพวกเราก็พร้อมที่จะปรึกษาปรารภกันได้ถ้ามันหนักหนาในฐานะที่หลวงพ่อก็เป็นประธานแล้วก็เป็นผู้ดูแลพวกเธอท่านทั้งหลายอยู่มีอะไรก็ปรึกษาถามผมได้แต่ผมคงไม่ได้มองไปอย่างอื่นพร้อมที่จะช่วยเหลือเจือจานกันเพื่อความอยู่ผาสุกของพวกเราอยู่แบบเป็นพระอยู่แบบพระอยู่แบบพระกินแบบพระใช้จ่ายแบบพระอยู่แบบพระไปบอกเป็นผู้มักน้อยเป็นผู้สันโดษพระนี่แปลว่าอยู่แบบมีสมณสารูปอยู่ด้วยหลักพระ
ให้ยุ่งเหยิงวุ่นวายเพราะว่าฆราวาสมันไม่มีกฎระเบียบเหมือนพระแต่ถ้าบอกพระมันต้องมีกฎต้องมีระเบียบต้องมีวินัยควรจะพูดยังไงควรมันแต่ควรจะคิดยังไงซะก่อนควรจะคิดยังไงควรจะทำยังไงควรจะพูดยังไงเหล่านี้นี่แหละเรื่องของการเป็นอยู่ถ้าเราสำรวมกายวาจาของเราให้เรียบร้อยอยู่นสถานที่ใดไปนสถานที่ใดอยู่กับหมู่เพื่อนมากมายขนาดไหนก็อยู่ด้วยความร่มเย็นเป็นสุขได้นะพาลูกพาหลานทั้งหลายนะDi sini dalam hidup bersama, yang mana bertemu dengan pekerjaan yang baru dilakukan bersama, tentunya akan ada masa-masa demikian. Ketika kita bertemu dengan acara, dengan pekerjaan yang mengharuskan untuk saling bantu, di sini berlaku seolah bersembunyi, lalu menunjukkan seakan berlatih dengan keras. Nah, itu selayaknya juga dilihat kurang begitu pantas. Nah, kita juga perlu lihat sikon, perlu lihat waktu, kapan waktunya untuk bekerja bersama-sama, gotong royong, kapan juga waktunya untuk berlatih seorang diri. Jadi tinggal bersama haruslah demikian, demi kekompakan bersama. Tapi di sini dalam kekompakan juga, yang mana merupakan ajaran Sang Buddha juga, dan lupa lihat juga, kita juga perlu lihat juga kalau kekompakan dalam hal yang tidak baik juga, dalam hal yang menyalahi Dhamma Vinaya. Kompak yang demikian juga bukanlah kompak yang untuk diikuti, tapi kompak di sini Lupa mungkin melihat di antara kita semua yang mana sebagian besar itu murid-murid dari Lupa yang sebelumnya pernah melewati masa-masa dibimbing, dididik oleh beliau juga yakin bahwa kita semua dalam kekompakan yang benar, yang tepat sesuai dengan Dhamma Vinaya untuk sejauh ini. Nah, makanya di sini inilah yang Lupa sampaikan bukan berarti untuk menjelekkan atau mengatakan hal yang tidak baik, tapi dalam hal memberitahukan, memberikan saran, tentunya hal yang tidak baik juga perlu diangkat sebagai bentuk pemberitahuan agar diketahui bersama. Nah, yang terpenting di sini apapun itu yang kita butuhkan selama tinggal bersama, kita juga perlu untuk dapat saling bicara, saling memberitahukan ada keperluan apa, bisa katakan kepada Ajahn Noi di sini. Harus tahu mana senioritas, mana yang sebagai junior dan tinggal bersama. Ada yang lebih tua, ada yang lebih muda, ada kebutuhan apa juga bisa bilang kepada beliau, butuh misalnya sakit, kurang makan dan lain sebagainya juga bisa katakan segala kebutuhan itu. Yang penting kita hidup layaknya seorang biku. Nah, lebih lupa bilang hidup yang sebagai seorang biku, makan yang seorang biku, tinggal yang seorang biku, tinggal yang seperti apa, hidup yang seperti apa, puas dengan yang sedikit, dan seperti itu. Jangan pakai cara hidup yang seperti umat awam yang penuh dengan kesibukan, penuh dengan ini dan itu dan sebagainya. Jadi biku harus hidup dengan aturan, adanya Dhamma Vinaya sebagai aturan. Inilah yang Lupa pesankan di sini untuk kita semua jalani.มาจากนาคำน้อยก็หลายองค์มาช่วยงานมาดูนะมาทำโครงเป็นวัดใหญ่อาจจะมีพระต่างถิ่นต่างแดนเข้ามาเกิดคำถามว่าพระในวัดของเรามันน้อยเกินไปพระต่างถิ่นต่างแดนเข้ามาเขาอาจจะดูแลไม่ทั่วถึงเพราะผมจึงให้พระในวัดนาคำน้อยเข้ามาก็หลายองค์พอสมควร5-6 องค์แต่นี้ยังไงก็นั่นหน่อยเป็นผู้ดูแลสั่งการทำงานให้ทำอะไรให้ช่วยกันทำนั่นนะมาให้มาช่วยงานนะแล้วก็วางแผนวางงานกันวางพื้นที่เนี่ยเกิดมีทางมีพระเข้ามาจะถวายจุดปัจจัยยังไงถวายสิ่งของยังไงก็ช่วยกันวางแผนกันนะเพราะเราเคยทำการทำงานมาแล้วคงจะไม่มีปัญหาอะไรอันนี้ผมก็พูดกล่าวให้ฐานะเปิดช่องเปิดโอกาสให้พวกเราท่านทั้งหลายได้ทำการทำงานแล้วก็เมื่อการงานจะเก็บสิ่งเก็บของช่วยกันเก็บของให้เข้าให้
เบียบเก็บโต๊ะเก็บเต็นท์เก็บโต๊ะเก็บเก้าอี้เราออกมาใช้แล้วก็คือช่วยกันเก็บจะแล้วก็ค่อยว่ากันนั่นแหละเวลาการทำงานเมื่อกับเรายืดอย่างจะเต็กผมเคยพูดอยู่เสมอเวลาการงานมันจะยืดออกยืดใช้พอจบงานจบแล้วก็เข้าระเบียบตั้งอกตั้งใจภาวนาแค่นี้ความตายของพวกเราไม่ได้ว่าวันนั้นเดือนนี้ปีนั้นปีนี้พระน้อยพระหนุ่มพระเฒ่าพระแก่กระพร้อมที่จะล้มหายตายจากได้ทั้งนั้นวันนั้นให้ประกอบคุณงามความดีจะทำยังไงจึงจะทำให้จิตใจหลุดพ้นจากอาสวะกิเลสหลุดพ้นจากกิเลสราคะโทสะโมหะโลภโกรธหลงออกจากจิตใจได้ฉะนั้นเลิศประเสริฐที่สุดตามหลักธรรมคำสอนวันนั้นให้พวกเราทุกท่านนะพระลูกพระหลานทุกองค์นะให้ตั้งใจภาวนาให้ตั้งใจเดินจงกรมนั่งภาวนามีโอกาสนั่งที่ไหนทำที่ไหนที่ทำของเพลดูแล้วเป็นสถานที่เหมาะมากเรื่องหินก้อนไหนเราไปปัดกวาดคือไปปัดกวาดแล้วก็นั่งจริงเรื่องหินจะเข้าห้อนหินที่ไหนนั่งรู้สึกว่ามันจับไปนะจริงๆเป็นสถานที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่ขาวครูบาอาจารย์ที่ท่านมาบำเพ็ญศีลสมาธิปัญญาอยู่ในจุดนี้เพราะนั้นพวกเราอย่ามาเที่ยวเตะเล่นหลอกออกเล่นมาทำแบบไม่อยู่ในหลักพระธรรมวินัยอยู่ในจากนั้นวิบัติได้ง่ายๆนะเป็นวิบัติคล้ายๆกับว่ามันอยู่ด้วยความไม่ผาสุกนั่นแหละคือว่าวิบัติในศีลวิบัติในสมาธิวิบัติในปัญญาวิบัติในการเป็นอยู่เพราะนั้นพวกเราทุกขั้นพวกเราทุกองสำรวมระวังรักษาศีลรักษาธรรมในวัดของพ่อแม่ครูบาอาจารย์อย่างนี่แหละสถานที่แห่งนี้แหละเป็นภาวนาสรุปแล้วให้ภาวนาให้ต้องตั้งใจรักษาศีลให้ตั้งใจภาวนาให้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติบำเพ็ญศีลสมาธิปัญญาตามแนวแถวที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์แนะนำสั่งสอนบอกกล่าวแต่ว่าเรื่องการเจริญพระพุทธมนต์ก็ดีเรียนเจริญพุทธมนต์ก็ควรจะเรียนไว้ให้ได้นั่นแหละนะมาติกากุศลามาติกาอะไรทุกอย่างนะเจริญพุทธมนต์เพื่ออันนั้นเป็นคล้ายๆว่าเป็นความบังอายเราอยู่ในชุมชนอยู่ในสังคมเราก็ต้องท่องให้มันได้ในจุดนี้แต่ผมเองก็ได้ยินว่าพระลูกหลานอินโดนี่เป็นพระลูกหลานท่านปีเตอร์กระสวดปฏิโมกข์ได้ไม่อยู่หลายปีแต่องค์หนึ่งเข้ามาอยู่กระสวดปฏิโมกข์ได้เรียนปฏิโมกข์จบผมดีลูกหลานเพื่อนลูกหลานอินโดแล้วก็พยายามสอนกันนะพยายามสอนกันให้ได้เรียนปฏิโมกข์สอนสวดปฏิโมกข์ฝึกให้ได้อันนั้นเป็นพื้นฐานของการศึกษาในการเป็นอยู่จากนั้นผมพยายามสอนบอกหมู่ให้สวดพระปริตตมงคลเพื่อเป็นสิริเพื่อเป็นมงคลนั้นก็ควรจะสอนอีกเหมือนกันควรจะเรียนรู้อีกเหมือนกันนะลูกพาหลานนะการต่อการภาวนาก็จะให้ขาดตัวปกป้องการภาวนาจะให้ขาดตัวปกป้องมันเราจะไปมองครูบาอาจารย์ที่เป็นต้องจะมายึดมองอย่างหลวงพ่อไม่ได้หลวงพ่อมันแก่แล้วนะพวกเธอท่านทั้งหลายสมัยเราเป็นหนุ่มแล้วเราก็พยายามฟิตตัวของเราเหมือนกันเราดูที่รูปของเราสมัยเป็นพระน้อยตัวหนุ่มผอมก็แรงเลยล่ะเวลาเราอดนอนก่อนอาหารนั่งภาวนาความเป็นจิตสมาธิปัญญาพิจารณาถึงความเกิดความแก่ความเกิดความดับ
เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาพิจารณาอยู่จึงได้เอาตัวรอดมาถึงขนาดนี้แบบพาลูกพาหลานนะไม่ใช่ว่ากินแล้วนอนก่อนนั่นเองกินแล้วนอนแบบหมูผ่านไปเฉยๆมันไม่ใช่เป็นอย่างนั้นนะเราพยายามทำคุณงามความดีสร้างบารมีความเป็นศีลสมาธิปัญญาตามแนวแถวพ่อแม่ครูบาอาจารย์แนะนำเอาไว้บำเพ็ญสมาธิดูกายดูใจดูกายจนได้ผ่านมาถึงขนาดนี้ได้ก็มองดูแล้วก็ไม่ใช่ธรรมดาเหมือนกันนะเพราะนั้นพาลูกพาหลานทั้งหลายก็อยากจะให้มองเป็นศีลสมาธิปัญญาเพราะหลักธรรมคำสอนของพุทธะเป็นของจริงของลูกหลานนะไม่ใช่ของหลอกของเล่นนะถ้าพอปฏิบัติขึ้นมาแล้วจิตใจได้รับความร่มเย็นเป็นสุขสละกิเลสราคะโทสะโมหะออกจากจิตใจมีแต่ความร่มเย็นผาสุขเหมือนกับเราวิทน้ำออกจากเรืออย่างนั้นนะเดี๋ยวที่มันเรือเต็มด้วยเรือของเรามันเต็มด้วยน้ำคือกิเลสราคะโทสะโมหะถ้าเราวิทเรือออกเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเห็นไตรลักษณ์กิเลสราคะโทสะโมหะโลภโกรธหลงในจิตในใจมันเบาบางขึ้นมาเป็นพระอริยบุคคลพระโสดาสกทาคานาคาขึ้นมาแล้วเรือลำนี้มันก็เบารู้สึกว่าสบายอกสบายใจจนถึงที่สุดสบายใจได้เป็นอริยบุคคลตามแนวแถวของพุทธะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ท่านแนะนำสั่งสอนบอกกล่าวอันนี้ก็อยากจะให้พระลูกพระหลานทุกองค์นั่นนะบำเพ็ญอย่าได้ท้อแท้อ่อนแออย่าได้ทำอะไรเพียงแต่สักว่าทำไปเป็นวันอยู่จำกระตายเป็นไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นนะพาลูกพาหลานนะRopo juga kirim ibu dari Nakam Nolai beberapa untuk bantu kita semua di sini karena mungkin kurang piku jumlah yang tinggal sedikit karena nanti pada saat acara mungkin akan datang banyak piku dan banyak umat juga jadi akan bantu untuk memperhatikan siapa yang datang akan tinggal di mana dan sebagainya. Nah di sini juga beliau juga percayakan kepada Anjar Noi nanti untuk bantu kita semua dan beliau nanti akan menunjukkan memberikan perintah jadi beliau tunjukkan untuk mengerjakan apa juga kita jalani. Inilah pada saat kita suasana pekerjaannya demikian yang Ropo katakan seperti sedang tarik ke tapel gitu. Ada saatnya kita tarik ke tapel tapi di sini di saat acara sudah selesai pekerjaan sudah selesai juga simpan yang rapi semuanya simpan barang-barang yang rapi kita juga kembali kepada mode semula. Modenya itu apa? Ya modenya kembali untuk berlatih cita bawana kembali untuk tinggal di dalam mengembang kebajikan karena beliau katakan sekalipun kita sebagai biku muda maupun biku tua juga tetap tidaklah terlepas dari namanya kematian makanya berusaha untuk melakukan kebajikan sebanyak mungkin itulah yang lebih baik. Lalu setelah itu di sini ketika kita harus rajin untuk melatih duduk meditasi mengembangkan jalan cakama di mana karena wihara Wataklongpen ini merupakan wihara yang sangat mendukung di mana kru Acan juga pernah tinggal di sini. Jadi tempat ini memang tempat yang dikhususkan untuk berlatih. Jadi jangan sembarangan. Lupa berikan ini tekanan agar kita jangan sembarangan. Karena kalau kita sembarangan di sini mungkin bisa kualat dengan mudah. Nanti kualat tinggal tidak betah dan lain sebagainya. Ada saja. Makanya kita harus sungguh-sungguh berlatih. Seperti yang beliau juga contohkan bagaimana hidup sebagai seorang biku yang benar-benar berlatih keras. Jangan lihat beliau yang sudah tua saat ini, tapi lihat pada saat beliau masih muda bagaimana beliau juga kurusnya seperti apa. Itu karena apa? Karena beliau mengembangkan latihan yang ketat, yang ekstra. Pada saat beliau juga berlatih untuk tidak makan, tidak tidur, untuk berusaha melihat batin, melihat jasmani, melihat demikian usia tua sakit dan kematian merenungkan terus-menerus sampai akhirnya beliau lewat ke usia ini juga sebagai seorang biku dengan selamat. Nah ini jadi beliau titipkan agar kita semua juga harus semangat demikian jika ingin menjadi seorang biku yang berguna, biku yang dapat untuk menghancurkan kilesa inilah yang merupakan
tujuan tertinggi kita. Jadi seperti beliau umpamakan perahu. Kini saat ini perahu kita itu dipenuhi dengan air yang berupa kilesa itu. Jadi kita harus berusaha untuk memompanya keluar. Nah, kini kalau kita sudah berusaha untuk memompanya terus menerus sama kelamaan juga, perahu kita pun ketika air sudah tidak ada lagi juga menjadi ringan. Nah, dengan demikian itulah dapat untuk mencapai tingkat kesucian sebagai Arya Pugala. Nah, disinilah makanya kita harus bersungguh-sungguh untuk berlatih dengan benar-benar sebagai seorang biku.ในการมองเห็นทางด้านจิตใจเรื่องสมาธิอย่านำแนวความคิดของสายอื่นเพราะเรามาศึกษาในสายหลวงปู่มั่นหลวงพ่อเองอยากจะให้พวกเราทุกท่านนำแนวปฏิปทาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์สายหลวงปู่มั่นนำมาประพฤติปฏิบัติให้จริงจังและจริงใจเพราะท่านรู้มาแล้วท่านเห็นแล้วท่านผ่านมาแล้วท่านได้ผลมาแล้วท่านจึงได้นำมาบอกกล่าวพ่อแม่ครูบาอาจารย์พวกเราถ้าเราเชื่อมั่นในพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่หลวงตาของเราเราก็ต้องนำทำคำสอนที่ท่านปฏิบัติที่ท่านแนะนำที่ท่านปฏิบัติผ่านมาแล้วมาแนะแนวให้กับพวกเราท่านทั้งหลายได้ศึกษาหลวงปู่มั่นท่านสอนครูบาอาจารย์รุ่นต่อรุ่นจนมาถึงพวกเราท่านให้ภาวนาพุทโธนี่แหละเป็นหลักกำหนดลมหายใจเข้าพุทหายใจออกโธให้มีสติสัมปชัญญะในลมหายใจเข้าในลมหายใจออกอันนี้คือกรรมฐานเบื้องต้นเบื้องแรกของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเราแต่กรรมฐานของพระพุทธเจ้าของพวกเราก็ได้ศึกษาได้เรียนรู้ท่านก็กำหนดลมหายใจเข้ารู้ว่าหายใจเข้าหายใจออกรู้ว่าหายใจออกมีพระสติสัมปชัญญะในลมหายใจเข้าในลมหายใจออกแต่หลวงปู่มั่นหลวงปู่เสาครูบาอาจารย์ของพวกเราท่านให้กำหนดลมหายใจเข้าบริกรรมพุทหายใจออกบริกรรมโธเพียงแต่ว่าเอาพุทโธเท่านั้นเองเข้ามากำชับเพิ่มเข้าไปอีกหน่อยเดียวคือพุทโธถ้าว่าเรามีแต่กำหนดลมหายใจเข้าออกท่านบอกมันเผลอมันถลำถลายมันเผลอได้ง่ายเพราะนั้นท่านจึงให้สำรับกับพุทโธแต่ความสำคัญให้จริงจังและจริงใจทีนี้ไม่ใช่ลอยๆไม่มีสติสัมปชัญญะลอยไปเรื่อยอันนั้นไม่ถูกนะถ้าว่าเราภาวนาพุทโธแล้วก็เอาถ้าบอกพุทโธมันยังไม่อยู่กับพุทโธทีพุทโธย้ำคนในตัวผู้ในปองรู้สึกนึกคิดตัวนั้นให้อยู่กับพุทโธเวลาออกเดินจงกรมก็เดินพยายามเดินให้อย่างอยู่กับพุทโธขาขวาพุทขาซ้ายหัวมีสติสัมปชัญญะในการมองเห็นจุดนี้ทำให้จิตใจของเราพอสงบเป็นพื้นฐานออกมาแล้วให้พิจารณาถึงมรณะนุสติคือความตายชีวิตของทุกชีวิตไม่มีใครที่จะหลีกหนีพ้นไปได้มรณะเมฆ่าคนหนึ่งเราจะต้องถึงจุดจบอย่างผู้ที่เราเห็นมาแล้วมากมายใครเกิดมาก็ตายทั้งนั้นฆ่าจะอยู่เป็นร้อยเป็นพันปีได้ยังไงฆ่าจะต้องถึงจุดจบอีกเหมือนกันจากนั้นเมื่อความตายเข้ามาถึงก็พิจารณาร่างกายสังขารเกสาผมโลมาขนหน้าขาเล็บทันตาฟันตะโจหนังมังสังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกแยกส่วนแบ่งส่วนชำแหละกำหนดจิตใจดูสำแหละร่างกายของตนเองให้ออกเป็นชิ้นส่วนร่างกายของมนุษย์ร่างกายของเราถ้าทำอะไรออกแล้วเป็นยังไงให้เห็นตามความเป็นจริงร่างกายทั้งขานมันไม่ใช่ของเที่ยงแท้แน่นอนเป็นของอนิจจังทุกขังอนัตตาเกิดแก่เจ็บตายอีกสักวันหนึ่งถึงเราจะคิดหรือไม่คิดก็ตามเราก็ต้องถูกไฟเผาทิ้งแน่นอนไม่เป็นอย่างหนึ่งหรือไม่คนนั้นเข้าคงซุยคือสุดแท้แต่นะเพราะเหตุไรเพราะร่างกายนี้มันไม่จะอยู่โลกฟ้าดินสลายเป็นไปไม่ได้อันนี้เราต้องคิดไม่คิดก็ต้องคิดเพราะอะไรเพราะร่างกายของเรามันแป
ไปตามสภาพนั้นมันเป็นอนิจจังทุกขังนะมันถึงจุดจบของมันแต่เมื่อพิจารณาแล้วก็กลับมาหาสมาธิกำหนดลมหายใจเข้าพุทหายใจออกโผล่จิตใจให้นิ่งให้จิตใจเขาพอรับให้พักผ่อนในขณะที่ใจจิตใจสงบอยู่สงบให้มันนิ่งให้อยู่กับความสงบพุทโธหายใจเข้าพุทหายใจออกโธจากนั้นเมื่อเราพิจารณานำมาพิจารณาอีกแยกส่วนแบ่งส่วนพิจารณาแล้วพิจารณาอีกไม่ใช่พิจารณาครั้งเดียวพิจารณาจนหลอนแหลกพิจารณาแล้วพิจารณาอีกพิจารณาความชีวิตของพวกเราจนตื่นไม่ตระหนกคือใครจะว่าท่านจะต้องตายนะแต่ท่านต้องเป็นอย่างนี้นะถึงยังไงเราก็พิจารณาดูแล้วถึงไงเราจะต้องถึงจุดจบอีกสักวันแน่นอนไม่เป็นอย่างอื่นเพราะนั้นตื่นจิตใจของเราจะไม่ตื่นตระหนกถึงจะอะไรจะเกิดขึ้นเราก็พร้อมที่จะน้อมรับได้ในการเกิดแก่เจ็บตายนั้นมีแต่ในจิตใจของเราถึงจุดสูงสุดที่อยากจิตใจของเราเป็นพระอริยบุคคลได้อย่างอันนั้นเป็นจุดที่เราจะต้องเพ่งมองจะต้องพิจารณาไม่อยู่ในจิตในใจของเราอยู่ตลอดนะนี่แหละสรุปแล้วก็คือไม่ให้หลงรักรุ่มหลงในการเป็นอยู่ในการที่อยู่ในการอยู่การกินการหลับการนอนการมีความสุขในสิ่งภายนอกอย่าไปตกชีวิตตัวนี้มันอีกสักวันหนึ่งมันจะต้องถึงจุดจบของมันเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ให้เราพิจารณาเอาหลักธรรมคำสอนมาสอนใจตัวเองไว้อยู่เสมออย่าตั้งเป็นความประมาทสรุปแล้วนะ dalam praktek cita bhavana atau praktek dhamma di sini diutamakan untuk menggunakan metode sebagaimana yang telah diajarkan oleh Guru Barajan dari Lumpungan Puri Dato sebagai dasarnya dengan memperhatikan atau memusatkan perhatian pada napas masuk dan napas keluar dengan kata Buddho, napas masuk Bud, napas keluar Do. Nah, lalu kalau kita lihat dari Sang Buddha sendiri juga beliau memperhatikan napas masuk dan napas keluar. Kini ketika kita melatih untuk memperhatikan Buddho dengan napas masuk dan napas keluar, sampai batin kita juga mencapai ketenangan atau mencapai samadhi. Nah, selanjutnya juga untuk melatih dan mengembangkan vipassana, untuk mendapatkan panya. Jadi keluar untuk melakukan perenungan. Apa yang dapat direnungkan di sini beliau sampaikan dengan merenungkan marana atau kematian, bahwa suatu hari nanti aku akan mengalami kematian. Jadi perhatikan ini, perhatikan serta ketahui dan sadari itu bahwa sebagai suatu hal yang benar adanya. Lalu lihat juga apa lain-lain lagi, mulai dari kesa itu rambut, lalu bulu badan, kuku, gigi, kulit, lalu masuk ke daging, tulang, dan lihat itu bagian tubuh kita, tubuh jasmani kita yang hanya sedemikian adanya. Perhatikan terus-menerus, renungkan sebagaimana adanya. Lalu kemudian juga kembali lagi kepada kamatana awal, di mana mengingat kembali untuk memusatkan perhatian pada Buddho. Setelah dapat ketenangan juga balik lagi perenungan terus-menerus yang demikian. Inilah di dalam latihan untuk mencapai praktek cita bhavana ini akan memperoleh tingkat kesucian sebagai seorang Arya Pugala, sebagai seorang yang memiliki batin yang kuat. Jadi sekalipun kita tidak mendapatkan tingkat kesucian, kita pun tetap akan mengalami usia tua, sakit, dan kematian. Dan ketika saat itu tiba, apabila memang batin kita sudah terbiasa untuk terus-menerus memperhatikan itu, juga tidak sampai terkejut, tidak sampai kaget, tidak sampai merasa takut. Nah, jadi inilah yang mana selayaknya untuk dikembangkan. Janganlah kita hanya katakanlah terlena dengan kehidupan ini, terlena dengan segala fasilitas, terlena dengan makan, tidur, dan lain sebagainya. Jadi beliau sarankan untuk awas, untuk waspada, sebagaimana yang Sang Buddha ajarkan, agar kita memiliki kewaspadaan. Solupแล้วก็
การเป็นอยู่ให้อยู่กับกรรมฐานให้อยู่กับพุทโธนั่นนะแต่ละวี่แต่ละวันให้เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเห็นเกิดความเกิดความแก่ความเจ็บความตายอยู่ในจิตในใจไว้เสมอคือสรุปแล้วคือไม่ให้ตั้งอยู่ในความประมาทให้เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาในจิตในใจอยู่ตลอดเวลาอย่าได้จิตใจจะได้ผลไหลสรุปแล้วคือให้อยู่กับกรรมฐานอยู่กับคุณธรรมศีลธรรมจริยธรรมอยู่กับศีลสมาธิปัญญาในจิตในใจตลอดนะเลิศประเสริฐที่สุดนะในการเป็นอยู่ของพระกรรมฐานนะ Pada intinya di sini Lopo sampaikan agar kita semua itu bersungguh-sungguh serius di dalam menjalani kehidupan ini, di dalam menjalani praktek dhamma ini, agar tidak lengah, tidak lalai, terus-menerus berusaha untuk meningkatkan perhatian, menampakkan hati dengan Buddha terus-menerus tinggal di dalam anicca dukkha anatta dengan perenungan yang demikian, secara terus-menerus hidup sebagaimana memiliki moralitas, memiliki kebaikan, serta etika. Terus-menerus untuk tinggal sesuai dengan sila samadhi panya. Ya, pada kesimpulannya adalah janganlah hidup